minute. Okay. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhayevacha patitanam bhavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. So this evening we're going to begin chapter 18. Chapter 18 is the conclusion, the perfection of renunciation. And there are two parts. So that tonight there'll just be one part, and then on Tuesday night we'll have the second part. วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในบทที่18นะคะเป็นบทสุดท้ายของหนังสือพระคัมภีร์บทที่18เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ภาคด้วยกันวันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันในภาคแรกนะคะวันอังคารเนี่ยจะเป็นภาคที่2ชื่อบทว่าบทสรุปความสมบูรณ์แห่งการเสียสละ Now Srila Prabhupada writes in the purport of the first verse of chapter 18 that actually the Bhagavad Gita is completed in 17 chapters. But chapter 18 is going to be like the summary of everything which Krishna has taught. แล้วความจริงเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ17บทแต่ว่าบทที่18เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแนวบทสรุปของพระคัมภีร์ว่าคริชนาเนี่ยทรงได้สอนอะไรมาบ้างในทั้ง17บทนี้ So the chapter 18 begins again with a question by Arjuna. แล้วบทที่18เนี่ยก็จะเริ่มด้วยคำถามขององค์อร์จุน Arjuna wants to know about the meaning of sannyas and the meaning of renunciation. แล้วก็จะพูดถึงความหมายของสัญญาแล้วก็การเสียสละ Go ahead, let's see. Slide. Text number 1. Arjuna said, O mighty armed one, I wish to understand the purpose of renunciation, tyaga, and of the renounced order of life, sannyasa, O killer of the Kesi demon, master of the senses. อร์จุนตรัสว่าโอ้ยอดนักรบข้าปรารถนาที่จะเข้าใจจุดมุ่งหมายแห่งการเสียสละเตียกะและชีวิตสละโลกสัญญาสะโอ้ผู้สังหารมารเคชีโอ้เจ้าแห่งประสาทสัมผัส So Arjuna wants to understand the purpose of renunciation and of sannyas. So is tyaga and sannyas the same or are they different? แสดงอร์จุนอยากจะเข้าใจความแตกต่างของคำว่าเตียกะนะคะหรือว่าการเสียสละกับสัญญาสเนี่ยชีวิตสละโลกว่าเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร All right, go ahead. Text number 2. The Supreme Personality of Godhead said, the giving up of activities that are based on material desire is what great learned men call the renounced order of life, sannyasa. And giving up the results of all activities is what the wise call renunciation, tyaga. บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าตรัสว่าการยกเลิกกิจกรรมที่มีพื้นฐานอยู่ที่ความต้องการทางวัตถุ
นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เรียกว่าชีวิตสละโลกสัญญาสะและการยกเลิกผลของกิจกรรมทั้งหลายผู้มีปัญญาเรียกว่าการเสียสละTyaga. So Lord Krishna tells us the meaning of sannyas. It means to give up activities which are based on material desire. คริชนาทรงให้ความหมายนะคะของคำว่าสัญญาเนี่ยซึ่งหมายความว่าการยกเลิกกิจกรรมของผลทางวัตถุนะกิจกรรมทางวัตถุนั่นเอง So sannyasi, Srila Prabhupada explains sannyasi means like a dead man. ศิลปภาพทรงอธิบายนะคะว่าสัญญาสีเนี่ยหมายถึงผู้ชายที่ตายแล้ว He has no material connections and no material responsibilities. นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยไม่มีความเชื่อมสัมพันธ์ทางวัตถุแล้วก็ไม่มีความหน้าที่ทางวัตถุใดๆ Just like Lord Chaitanya took sannyas at the age of 24. He was a young man and he had a mother and he had a young wife and he left them to take sannyas. เหมือนกันกับตัวอย่างของพระองค์เจ้าใจตเนียที่พระองค์เนี่ยทรงถือชีวิตสละโลกเป็นสัญญาเนี่ยตั้งแต่อายุ24จนยังทรงอ่อนวัยมากเพราะว่าแล้วก็ยังมีคุณแม่แล้วก็มีภรรยาที่ยังสาวแต่พระองค์ก็ทรงรับสัญญา So when one takes sannyas, when one becomes a renounced sannyasi, he will not see his wife. Lord Chaitanya never saw his wife again. แต่เมื่อบุคคลเป็นสัญญาสีแล้วเนี่ยเขาจะไม่มองหาภรรยาหรือไม่หาภรรยาเหมือนกับพระองค์เจ้าใจตเนียพระองค์เนี่ยทรงไม่มีการหาภรรยา He never went home again. ท่านไม่เคยกลับบ้านเลย But he saw his mother. Sometimes his mother would come to see him. แต่ว่าพระองค์เนี่ยก็ทรงมีการเจอคุณแม่เพราะบางครั้งเนี่ยคุณแม่จะมาเจอกับพระองค์จะมาหาพระองค์ But he never saw his wife again. แต่ว่าไม่เคยได้เจอกับภรรยาท่านอีกเลย And Srila Prabhupada never saw his wife again. เหมือนกันกับศิลปภาพที่ท่านเนี่ยไม่เจอกับภรรยาท่านอีกเลย He had some sons. His youngest son came to see him sometimes. มีลูกชายคนเล็กที่บางครั้งเนี่ยก็มาเยี่ยมพระองค์มาเยี่ยมศิลปภาพ But he never saw the wife. There's no responsibility. แต่ว่าไม่เคยเจอภรรยาเลยเพราะว่าหมดหน้าที่ความรับผิดชอบทางโลกวัตถุนี้ไปหมดแล้ว And so that's sannyas. And tyaga, renunciation, means to give up the results of activities. และคำว่า Tyaga เนี่ยก็คือการเสียสละผลของกิจกรรม So sannyasi gives up the desire for material activities, and the tyagi, one who does renunciation, he gives up the results of all activities. โดยเฉพาะความแตกต่างก็คือสัญญาสีเนี่ยจะยกเลิกกิจกรรมที่มีพื้นฐานความเป็นอยู่ของความต้องการทางวัตถุหรือหน้าที่การงานทั้งหมดทางวัตถุนี้ไปแต่ว่าทยากะเนี่ยก็คือชีวิตสละโลกเนี่ยมันหมายถึงการยกเลิกผลของกิจกรรม Okay, go ahead. Text number 5. Krishna's opinion. Lord Krishna's opinion. He's describing acts of sacrifice, charity, and penance are not to be given up. They must be performed. Indeed, sacrifice, charity, and penance purify even the great souls. อันนี้เนี่ยเป็นความเห็นของกฤษณะนะคะในสโลกที่5พระองค์จะทรงบอกว่าการปฏิบัติพิธีบูชาการให้ทานและการบำเพ็ญเพียรไม่ควรยกเลิกต้องปฏิบัติต่อไปแน่นอนว่าพิธีบูชาการให้ทานและการบำเพ็ญเพียรทำให้บริสุทธิ์ขึ้นแม้แต่ดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ So we were talking about sannyas and renunciation and giving up all material desire.
So does it mean we have to give up? We should not do any sacrifice. We should not do any charity. We should not do any penance. เมื่อกี้เราพูดถึงการยกเลิกกิจกรรมทางวัตถุทั้งหมดใช่ไหมคะแต่นี้เนี่ยมันหมายความว่าการที่เราเนี่ยจะยกเลิกการปฏิบัติพิธีบูชาด้วยไหมการให้ทานการบำเพ็ญเพียรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดควรถูกยกเลิกด้วยไหม So they have to be performed not for material sense gratification, but for the higher purpose. ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกยกเลิกนะสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะปฏิบัติด้วยแต่ว่าควรที่จะปฏิบัติไปเพื่อผลประโยชน์ทางทิพย์ไม่ใช่ทางวัตถุ You can see we've written below the text, it said all these activities should be performed as a matter of duty and without any expectation of result. ตัวสีแดงข้างล่างนะคะบอกว่ากิจกรรมเหล่านี้ควรทำไปเพื่อเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นสิ่งที่ได้บอกไว้ในพระกฏกีตา 18.6 So a person may be renounced, but he still may do sacrifice, charity, and penance. บุคคลเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เสียสละแต่ว่าเขาก็ยังคงที่จะควรปฏิบัติการบูชาการให้ทานการบำเพ็ญเพียรนี้อยู่ Lord Krishna said these activities, sacrifice, charity, and penance, purify even the great souls. พระเจ้าทรงบอกนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำไปเนี่ยจะทำให้แม้แต่ดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะบริสุทธิ์ขึ้น Go ahead. Okay. So now we're going to talk about these different activities and how they're influenced by the modes of nature. เราจะพูดถึงกิจกรรมที่มีผลกระทบโดยกฎแห่งธรรมชาติวัตถุโดย3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ So the first item to be discussed is renunciation, and renunciation will be different in goodness and in passion and in ignorance. ส่วนแรกเนี่ยจะพูดถึงการเสียสละซึ่งการเสียสละเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบางการเสียสละจะอยู่ในระดับความดีบางจะอยู่ในตัณหาและบางจะอยู่ในอวิชชา So renunciation and ignorance is giving up the prescribed duties due to illusion. เพราะฉะนั้นในระดับอวิชชาเนี่ยบอกว่ายกเลิกหน้าที่ที่กำหนดไว้เนื่องจากความหลงอันนี้เนี่ยอยู่ในระดับอวิชชา Somebody may think, oh, I'm not going to go to work today. I'm just going to sleep. I'm just going to sleep. I'm just going to stay on my bed. I'm just going to sleep. I'm not going to go to work. So we give up our duty. แล้วอย่างเช่นบางคนรู้สึกขี้เกียจมากกว่านี้ไม่อยากจะตื่นนอนแล้วก็บอกวันนี้ไม่ไปทำงานดีกว่าขอนอนอยู่บ้านดีกว่าอันนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยไม่ไปทำตามหน้าที่ของเขาด้วยความขี้เกียจของเขานั่นเอง So that would be like renunciation and ignorance. อันนี้เนี่ยเป็นการเสียสละที่อยู่ในระดับอวิชชา And then renunciation and passion, we give up our duties, our prescribed duties as troublesome or out of fear of bodily discomfort. ในระดับต่อไปนะคะในระดับตัณหาก็คือการที่บุคคลเนี่ยยกเลิกหน้าที่ที่กำหนดไว้เนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาหรือเนื่องมาจากความกลัวหรือความไม่สะดวกสบายทางร่างกาย Just like we have a duty to wake up in the morning and chant around and go to Mangalarti, we may think, oh, it's too much trouble. Oh. เหมือนกันกับการที่เราเนี่ยมีหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นสาวกคือเราจะต้องตื่นนอนตอนเช้าไปมังคลารตีสวดมนต์ทำเหล่านี้บางทีเราอาจจะคิดว่ามันเยอะเกินไปแล้วสำหรับฉันไม่อยากจะทำแล้วฉันเหนื่อย I may see sometimes the young men, they like to grow their hair. They like to have nice long hair and grow their hair, and they think their hair looks very nice. And they think to shave their head, to make their head nice shaved and clean, they think, oh, that's just trouble. I don't want to do that. แล้วกับผู้ชายบางคนนะคะที่ความจริงแล้วเนี่ยจะต้อง
ตัดผมให้ดูสะอาดเกลี้ยงใช่ไหมคะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขามีผมแล้วเขาหล่อแล้วเขาดูดีแล้วเขาจะโอ้ต้องมานั่งตัดผมต้องมานั่งโกนหนวดเนี่ยไม่อยากจะทำเลยอะไรมันเป็นปัญหาเขารู้สึกอย่างนี้ So Prabhupada used to have us always shave our head every 2 weeks. ศิลปภานะคะทรงแนะนำให้มีการตัดผมเนี่ยสาวกควรตัดผมทุก2 สัปดาห์โกนผม It is just Maya for the men to want to grow long hair. เพราะมันเป็นมายาสำหรับผู้ชายเท่านั้นที่จะพยายามไว้ผมยาว And then there is renunciation in goodness. One can also renounce in the mode of goodness. And that means that you should perform your prescribed duties because it ought to be done. แล้วก็ในระดับแห่งความดีนะคะก็คือการทำก็คือเมื่อบุคคลเนี่ยปฏิบัติตามหน้าที่ที่กำหนดไว้แล้วก็สละผลของมันนะคะโดยไม่ยึดติดต่อผลของมันอันนี้เนี่ยเป็นในระดับความดี And renunciation in goodness is also to give up material association and all attachment to the fruit. ในข้อที่ 2ก็คือโดยการเสียสละนะคะเกี่ยวกับผลโดยการที่เขาเนี่ยไม่ยึดติดกับผลของมัน Go ahead. Text number 12. For one who is not renounced, the threefold fruits of action, desirable, undesirable, and mixed, accrue after death. But those who are in the renounced order of life have no such result to suffer or enjoy. สำหรับผู้ไม่เสียสละผลทั้ง3แห่งกิจกรรมเช่นสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ไม่ปรารถนาและสิ่งที่ผสมกันผลจะเพิ่มพูนขึ้นหลังจากตายไปแต่พวกที่อยู่ในชีวิตสละโลกไม่มีผลที่จะเศร้าโศกหรือรื่นเริงเช่นนี้ So somebody is not renounced, like we said the young people they grow long hair, they're not very renounced, they're attached to their hair. เหมือนกับที่เราให้ตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้นะคะเหมือนกับบุคคลที่ไม่ค่อยมีการเสียสละมากนักอย่างเช่นยังมีความยึดติดกับผมอยู่ So they get results, they get reactions, they get some reactions are good and some are not very pleasant and sometimes it's a mixture. แล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ผลซึ่งผลของกิจกรรมเช่นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่ไม่ปรารถนาแล้วก็สิ่งที่ผสมกัน Just like a rose flower, they have thorns on them. They're very beautiful, but they have thorns on them, and the thorns can stick in your finger. They can be painful. เหมือนกับดอกกุหลาบนะดอกกุหลาบเนี่ยซึ่งจะมีหนามแล้วก็หนามเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยมันจะสามารถทำให้ถูกแทงอะไรอย่างนี้ได้ So the flower is nice and the rose petals are nice, have a nice smell and everything, but the thorns on the stem of the rose are they're not very pleasant. We don't like them. แล้วก็ความจริงเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยแต่ว่าสิ่งจากการที่มันมีหนามเนี่ยทำให้เราแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบรู้สึกว่ามันก่อความรบกวนให้กับเรา But if somebody is actually renounced, then he doesn't have there's no karma for him. He doesn't suffer or enjoy. แต่ว่าสำหรับบุคคลที่มีเป็นคนที่เสียสละเนี่ยคือเขาจะไม่มีผลอะไรแบบนั้นเขาจะไม่มีผลกรรมอะไรแบบ Everything is offered dedicated service to Krishna. ทุกอย่างเนี่ยเป็นการที่ถวายแล้วก็อุทิศให้กับกฤษณะโดยสมบูรณ์ Go ahead. Yeah. Okay, next text 13 and 14. Lord Krishna is going to describe 5 causes of action. ในสโลกที่13กับ14นะคะกฤษณะจะทรงอธิบายถึง5สาเหตุของผลของกิจกรรม Right, so
the different factors influence the cause of action. There are different things, different circumstances which will influence every action. สิ่งที่จะส่งผลให้บุคคลเนี่ยกระทำในระดับที่ต่างกัน So Lord Krishna is quoting from the Vedanta. คริชนาเนี่ยทรงอ้างอิงจากเวดันตะ Vedanta means at the end of the Vedas. The Vedas is knowledge. The Vedas are many, many books. So the Vedanta is the end of knowledge. So that then all the knowledge in the Veda is summarized in the Vedanta. คำว่าเวดันตะเนี่ยแปลว่าจุดจบของพระเวทคำว่าเวดาเนี่ยแปลว่าพระเวทนะคะเวดันตะเนี่ยแปลว่าเหมือนกับบทสรุปของพระเวทนั่นเองเป็นช่วงตอนท้ายๆหรือว่าตอนจบของพระเวท So Lord Krishna said there are 5 causes for the accomplishment of all action. คริชนาทรงบอกถึง5ประการเพื่อความสำเร็จในการกระทำทั้งหมด So Lord Krishna describes the 5 items. He said the place of action, the body, that's 1. The performer, that's 2. The various senses, 3. The many different kinds of endeavor, 4. And ultimately the super soul, 5. These are the 5 factors of action. คริชนาก็ทรงอธิบายนะคะบอกว่าสถานที่แห่งกิจกรรมคือร่างกายที่1ที่2คือผู้กระทำที่3คือประสาทสัมผัสต่างๆที่4คือความพยายามมากมายที่5ก็คือองค์ภควาองค์อภิวิญญาณ All right, so first of all, the place of action means the body. ที่อันแรกเนี่ยก็คือพูดถึงสถานที่แห่งกิจกรรมนั่นก็คือร่างกาย And then the performer, that will be the soul. แล้วก็ผู้กระทำเนี่ยนั้นหมายถึงดวงวิญญาณนั่นเอง And then the various senses, we all have different senses. แล้วก็ประสาทสัมผัสต่างๆเราทุกคนก็มีประสาทสัมผัสที่ต่างๆกัน Then the many different kinds of endeavor. แล้วก็ความพยายามอันมากมายนะคะคือความพยายามต่าง Sometimes people will endeavor very much, they try very hard, and sometimes people don't try very hard, they don't endeavor much at all. ๆบางครั้งเนี่ยบุคคลเนี่ยคือปฏิบัติกันมาแบบมีความพยายามมากบางครั้งก็ไม่ค่อยมีความพยายาม But of the 5 things, the one which is the most important is the super soul. แต่ว่าในบรรดา5อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือองค์อภิวิญญาณส่วนที่5 So even though we may endeavor very much and we may try very hard and we really want to do something, we have a strong desire, but if Krishna doesn't approve it, we will not be successful. เพราะฉะนั้นในทั้ง5อย่างนี้เนี่ยเราอาจจะมีความพยายามมากในการกระทำบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตโดยองค์อภิวิญญาณหรือว่าคริชนาเนี่ยสิ่งนั้นมันก็จะไม่สำเร็จ Go ahead. Okay, so the 5 causes of action. Here you can see in the center, action, right? We're going to do some action and then we have the different factors. Okay, there's a super soul. Oh. The super soul, the ultimate controller on the top. อาจารย์อันนี้นะคะก็คือการทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ5สาเหตุ5ประการนะคะที่เพื่อให้กิจกรรมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอันดับที่1ก็คือองค์อภิวิญญาณนะคะหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ควบคุมสูงสุด And then the place of action, our body. We're going to do the action. We do the action with our body. So the body is the place of action. แล้วก็สถานที่นะคะสถานที่แห่งกิจกรรมนั้นก็คือร่างกายของเรานั่นเอง And then the action will depend on the various senses.
แล้วกิจกรรมเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสต่างๆนะคะว่าใช้ประสาทสัมผัสชนิดไหนในการทำกิจกรรมนั้น Now we all have different. Somebody's maybe they have a good sense of maybe their sense of music is very good. They have a nice ear for music, and they can hear nicely. They can sing nicely. They can learn the musical instrument very nicely because their senses are suitable for that. อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีทักษะทางด้านเครื่องดนตรีเป็นอย่างมากแล้วเขามีประสาทสัมผัสที่เป็นหูของเขาเนี่ยดีมากเขาจะสามารถฟังจับทำนองแล้วก็สามารถทำได้มีความชำนาญทางด้าน And somebody else is his senses. Maybe he's good at painting. He has a good hand. He's very artistic. หรือว่าบางคนเนี่ยมีความสามารถในทางด้านศิลปะคือใช้มือในการวาดภาพได้ดีมาก Somebody else is his sense of hearing is not good. Maybe he's even deaf, so he won't be able to do these things. He can't hear. หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะหูหนวกก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ยินหรือฟังอะไรได้ And if somebody's blind also, then they'll have difficulty to do some things. แล้วถ้าเกิดว่าบางคนตาบอดเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาในการทำบางสิ่งเนี่ย So different senses will affect us in different ways. นั้นประสาทสัมผัสต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบให้เราในรูปแบบที่ต่างกัน Then different kinds of endeavor. Some people will try very hard and some will not try. They're not enthusiastic. แล้วก็ความพยายามที่ต่างกันบางคนเนี่ยจะมีความพยายามอย่างมากในการทำบางสิ่งอย่างบางคนอาจจะไม่มีความพยายาม And then the performer, that means the individual person. แล้วก็ผู้กระทำนั่นก็หมายความว่าแต่ละบุคคล So one who thinks himself the only doer, not considering the 5 factors, is certainly not very intelligent and cannot see things as they are. Bhagavad Gita, verse number 16 of 18th chapter. แล้วก็ดังนั้นผู้ที่คิดว่าตนเองเท่านั้นเป็นผู้กระทำโดยไม่พิจารณาถึงปัจจัยทั้ง5แน่นอนว่าไม่มีปัญญาและไม่สามารถเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงสรุปที่16 Go ahead. Text number 18. Krishna says, knowledge, the object of knowledge, and the knower are the 3 factors that motivate action. The senses, the work, and the doer are the 3 constituents of action. ความรู้จุดมุ่งหมายของความรู้และผู้รู้คือ3ปัจจัยที่กระตุ้นการกระทำประสาทสัมผัสต่างๆงานและผู้กระทำคือส่วนประกอบทั้ง3ของการกระทำ So we want to motivate people to do something. 3 things are very important. ถ้าเกิดเราจะส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยกระทำอะไรก็แล้วแต่นะ3 สิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Oh, Hare Krishna, can you hear me, Archana? Yes, Guru Maharaj, I'm hearing you okay. Okay, because we just had a power cut, all the power went off, but you can still hear me. Okay, so knowledge is very important, and then the object of the knowledge, what you want to do, and also the knower, the person. So these are the 3 things which will motivate people. 3 สิ่งนี้เนี่ยที่จะกระตุ้นให้ผู้คนทำงานก็คือสิ่งแรกคือความรู้สิ่งที่2ก็คือจุดมุ่งหมายของความรู้นั้นและสิ่งที่3ก็คือผู้รู้นั่นเอง3ปัจจัยนี้เนี่ยจะทำให้บุคคลเนี่ยกระทำ And so then there are 3 constituents of action. I mean, constituents, they're part of the action. It will depend on the senses, the work, and the doer. แล้วก็ส่วนประกอบของกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมี3ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือประสาทสัมผัสต่างๆ2ก็คืองาน3ก็คือผู้กระทำ Right. We can't do things without senses
and there has to be some work to do something, and you have to have a person to do it. เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถกระทำการอะไรโดยที่ไม่มีประสาทสัมผัสได้โดยที่ไม่มีงานหรือว่าโดยที่ไม่มีผู้กระทำได้ So in every action, there will be these three things. ในการกระทำเนี่ยจะต้องมี3สิ่งนี้มีส่วนร่วมอยู่ด้วย Go ahead. Okay, text 20 to 22, talking about knowledge, because we said knowledge is one of the parts of action. So there's three kinds of knowledge. There's knowledge in goodness, knowledge in passion, and knowledge in ignorance. ตอนนี้ในสโลกที่20ถึง22เนี่ยเราก็จะพูดในส่วนของความรู้นะคะซึ่งความรู้เนี่ยก็แบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันคือความรู้ในระดับความดีในระดับตัณหาและในระดับอวิชชา So knowledge in goodness is that we see the spiritual nature in all living entities. We see the soul in all living entities. เพราะฉะนั้นความรู้ในระดับความดีเนี่ยก็คือการที่เห็นองค์เห็นพระเจ้าในทุกสิ่งมีชีวิต And then knowledge and passion will make a distinction between different kinds of people. แล้วความรู้ในระดับตัณหาเนี่ยคือการแบ่งแยกการมองคนโดยสายตาที่แบ่งแยก Different living entities, we'll see them in different ways according to the body. We won't see them as souls, we'll see them as bodies. ก็คือจะไม่เห็นเขาในรูปของดวงวิญญาณแต่ว่าจะเห็นเขาในรูปของร่างกายจะตัดสินคนจากร่างกาย And in ignorance, knowledge in ignorance is one is attached to one kind of work. It's all in all. ในระดับอวิชชาเนี่ยก็คือเมื่อบุคคลเนี่ยมีความยึดติดอยู่กับงานชนิดเดียวว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง And the people they have not these people in ignorance they don't know what is the truth. แล้วเขาก็ขาดแคลนความรู้แห่งสัจธรรม They have very poor knowledge, very little knowledge. มีความรู้ที่น้อยนิด Okay, go ahead. And then text 23 to 25 is describing about the work, karma. So the work can be in goodness, in passion, or in ignorance. Excuse me. ในส่วนของสโลกที่23ถึง25เนี่ยก็จะบรรยายในส่วนของ karma ซึ่ง karma ก็แบ่งออกเป็น3ระดับเช่นเดียวกัน So work in goodness will be regulated. You do it regularly and without attachment to the result. การกระทำในระดับแห่งความดีเนี่ยก็จะเป็นการกระทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็โดยไม่มีความยึดติดกับผลของมัน And we should do it without being attached to the result. แล้วก็กระทำไปโดยที่ไม่มีความยึดติดกับผลของมัน Then work in passion, you do something with great effort. You make a great effort to get material results. แต่ในระดับตัณหาเนี่ยคือจะใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี And you'll do it. You have a lot people who work in the mode of passion. They have a lot of false ego. และบุคคลที่ทำงานในระดับตัณหาเนี่ยคือเขาจะมีความยโสมาก And then work in ignorance. They don't follow any scriptural teachings. แล้วก็การกระทำในระดับอวิชชาเนี่ยคือเขาเนี่ยจะไม่มีคำสอนของพระเวท And they'll do things which are violent and which give pain and cause trouble to others. แล้วก็ทำไปเป็นแบบว่าไม่มีเมตตาแล้วก็ทำให้เป็นความทุกข์ต่อผู้อื่น So the worker in ignorance, he's an illusion. บุคคลในระดับอวิชชาเนี่ยคือเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับความหลง
Go ahead. And now the worker. We talked about the work. Now we're hearing about the worker. In Sanskrit, the worker is called karta. เมื่อกี้เราฟังเกี่ยวกับการกระทำไปแล้วนะคะต่อไปเนี่ยจะเป็นการฟังเกี่ยวกับการตะหรือว่าผู้กระทำนั่นเอง So the worker could be in different modes of nature. Some workers are in goodness, some in passion, or some in ignorance. เพราะฉะนั้นผู้กระทำเนี่ยก็จะอยู่3ระดับด้วยกันบางคนอยู่ในระดับความดีตัณหาหรือว่าอวิชชา So in the mode of goodness, the worker does his duty and he doesn't do it. He has no false ego and he's not in the modes of nature. เพราะฉะนั้นผู้กระทำในระดับแห่งความดีเนี่ยคือเขาจะไม่มีความยโสแล้วก็ไม่มีอหังการ And when he does his work, he's very determined and very enthusiastic. He doesn't worry about success or failure. แล้วก็เวลาการทำงานของเขาเนี่ยคือจะมีความกระตือรือร้นมากแล้วก็ไม่ยึดติดกับผลไม่ว่าผลมันเนี่ยจะออกมาเป็นความสมบูรณ์หรือว่าเป็นการล้มเหลว But in the mode of passion, the worker in the mode of passion is attached to the work and he wants to enjoy the results of the work. แต่บุคคลในระดับตัณหาเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ปรารถนาจะรื่นเริงกับผลของมัน He's very greedy and he gets envious of others also. Sometimes he's very happy, sometimes he's lamenting. แล้วก็มีความโลภอิจฉาริษยาเสมอ And then the worker in the mode of ignorance, he doesn't follow any of the teachings of the scriptures. อันนั้นเมื่อกี้ในระดับความตัณหาเนี่ยจะไม่บริสุทธิ์แล้วก็จะดีใจกับเสียใจอยู่กับผลของมันอยู่ตลอดนะคะในระดับอวิชชาเนี่ยจะมีการที่เขาเนี่ยเป็นนักวัตถุนิยมสูงมาก And he's materialistic and he's very difficult to deal with. เขาจะละเมิดคำสอนของพระเวทดื้อรั้นขี้โกง He'll be very good at it. He can insult other people and he's lazy and he cheats. แล้วก็ชอบดูถูกผู้อื่นเกียจค้านแล้วก็ช่อโกง Always complaining about things, never happy. แล้วก็จะบ่นอยู่ตลอดด่าว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าไม่ดีไม่มีความพึงพอใจหรือว่าความสุข That's the worker in ignorance. อันนั้นเนี่ยเป็นระดับแห่งอวิชชา Okay, go ahead. Now we'll hear about happiness. Happiness is also in the modes. Passion and in the mode of goodness. You can have happiness in the mode of goodness, happiness in the mode of passion, and happiness in the mode of ignorance. ต่อไปก็เป็นในส่วนของความสุขนะคะสรุปที่37 ถึง 39เนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็น3ระดับแห่งความสุขนั่นแหละเป็นความสุขที่ต่างระดับ So in the mode of goodness, happiness in the mode of goodness, that in the beginning, it doesn't feel like happiness. It's like poison. It's like something very difficult. But at the end, it becomes like nectar. ความสุขในระดับความดีเนี่ยในตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนกับยาพิษแต่ว่าตอนจบเนี่ยมันจะเป็นน้ำอมฤต Just like spiritual practice, the things we do in spiritual practice to chant Hare Krishna every day and to worship the deity and to do things like that, it seems like a lot of trouble. It seems like poison, but gradually it becomes nectar. เหมือนกันกับการปฏิบัติในวิธีทิพย์ของเราอาจจะการที่เราคิดว่าตื่นนอนตอนเช้าต้องสวดภาวนาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราอาจจะต้องฝืนตัวเองในการกระทำเช่นนี้แล้วมันอาจจะเหมือนเหมือนกับเป็นยาพิษสำหรับเรา And happiness in the mode of goodness will also awaken one to self-realization. แล้วความสุขในระดับความดีเนี่ยจะทำให้บุคคลเนี่ยตื่นขึ้นมามีความรู้แจ้งแห่งตนในการรู้แจ้งแห่งตน One who's self-realized will be happy. บุคคลที่มีความรู้แจ้งแห่งตนเนี่ย
เขาจะมีความสุข because the nature of the soul is to be happy. แล้วก็ธรรมชาติของดวงวิญญาณก็คือมีความสุขนั่นเอง Okay, and then happiness in the mode of passion. Happiness in the mode of passion comes from that's due to the senses in contact with the objects of the senses. แล้วก็ในระดับตัณหาเนี่ยคือมันเป็นความสุขที่ขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสมันเป็นความสุขที่ได้จากความสุขของประสาทสัมผัส So in the beginning it seems like nectar, but then at the end it's like poison. ในตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนกับน้ำทิพย์แต่ว่าในตอนจบเนี่ยมันจะเป็นยาพิษความสุขในระดับเป็นพิษ Just like people will take some kind of food and it will be very hot or very spicy, and so people they're attracted with the smell and it looks very nice, so they take it, you know, and the tongue is in contact tasting the hot spicy food. เหมือนกับการกินอาหารที่มีรสชาติเผ็ดซึ่งอันนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความชอบของประสาทสัมผัสแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์ให้กับร่างกาย So in the beginning the food it tastes so delicious, but then at the end there's you feel stomach problem, you feel uncomfortable, you don't get any real good benefit from the food. แล้วก็ส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกสบายต่อร่างกายมากมายหลังจากที่เขารับประทานอาหารประเภทนั้นเข้าไป And then happiness in ignorance is delusion from the beginning to the end. แต่ว่าในระดับตัณหาเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์ตั้งแต่ความเริ่มต้นถึงตอนจบเลย And it comes due to sleep and laziness and illusion. แล้วมันก็เริ่มมาจากการนอนความเกียจคร้านความหลง And people in this condition they have no interest in self-realization. และบุคคลประเภทนี้เนี่ยคือจะไม่มีความสนใจในการรู้แจ้งแห่งตน They just want to enjoy the body. แล้วเขาเนี่ยอยากจะมีความสุขกับร่างกายเท่านั้น And they will enjoy the body and sleeping and just being lazy and dirty. แล้วเขาเนี่ยจะมีความขี้เกียจสกปรก Okay, go ahead. Okay, so we're going to tell a story now. This is a story about King Purushottam Dev. Over here on the right, he was the king in Jagannath Puri. ตอนนี้เนี่ยเราจะเล่าเรื่องราวนะคะของปุรุโชตตัมเดฟอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของที่จักรนาปุรี So he was the king of Orissa. Orissa is a big state where Jagannath Puri is there, and he would go every year to the temple at Puri, and he would take part in the festival of Rathi Yatra every year. Some noise is coming. มันมีเสียงรบกวนนะคะรบกวนทุกคนมิวต์หน่อยนะคะโอเคอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของที่ปุรีนะคะที่นั่นเนี่ยเป็นที่มีเรื่องราวอยู่ที่หนึ่งที่ปุรี So he was supposed to get married, and there was a plan that he would marry the daughter of the king of Kanchi. แล้วก็มีแพลนอยู่ก็คือเขาเนี่ยจะแต่งงานกับลูกสาวของคันชิ So you can see on the left side, Saluva Narasimha Dev Rai, the king of Kanchi. แล้วก็กษัตริย์ของคันชิเนี่ยชื่อว่าสรูปันนรสิมราย Yeah, king of Kanchi, Kanchipuram. You know Kanchipuram in South India and Tamil Nadu? There's Shiva Kanchi and Vishnu Kanchi. So this is long ago, 500 years ago, there was the king of Kanchi, and there was also the king of Orissa.
King Purushottam, he was the king of Orissa, and this King Narasimha, he was the king of Kanchi. เพราะฉะนั้นมีที่ที่ชื่อว่าคันชีนะคะอยู่และที่คันชีเนี่ยก็มีกษัตริย์องค์นี้อยู่นะคะที่เรียกชื่อไปเมื่อกี้นี้แล้วก็มีกษัตริย์พูรุโชตัมนะคะอยู่อีกที่หนึ่ง So the king of Puri, King Purushottam, his marriage was arranged. He was to get married to the daughter of the king of Kanchi. แล้วก็ตั้งไว้ก็คือกษัตริย์ของปุรีเนี่ยที่ชื่อว่าปุรุโชตัมทางด้านนี้นะคะจะต้องแต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์ของคันชี So the king of Kanchi, he wanted to find out about King Purushottam. He wanted to find out what kind of king he was. So he sent some people there to see what this king is like. แล้วก็พอกษัตริย์คันชีเนี่ยก่อนที่จะให้ลูกสาวไปเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ากษัตริย์ปุรุโชตัมเนี่ยเขาเนี่ยชอบทำอะไรบ้างก็เลยส่งคนให้ไปสืบเกี่ยวกับพระภารกิจของกษัตริย์ท่านนี้ So the people who went to see what he was like, they saw the king of Puri, they saw him on Rath Yatra day, that he took a brush and he was sweeping the road for Lord Jagannath. แล้วพอคนไปสืบเนี่ยปรากฏว่าจะเห็นว่ากษัตริย์ของปุรีเนี่ยไปกวาดถนนอยู่ในงานแห่ของพระองค์เจ้าจักรนาถ So when the king of Kanchi heard that the king of Puri was sweeping the road, he said, "Oh, I'm not going to let my daughter get married to a king who's a sweeper." He thought, if he sweeps the road, I can't let my daughter marry him. แล้วพอกษัตริย์คันชีได้ข่าวเช่นนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหฉันเนี่ยจะไม่ให้ลูกสาวของฉันเนี่ยแต่งงานกับกษัตริย์ที่ไปกวาดพื้นหรอกนะไม่มีทาง So the king of Puri was upset that there was an insult against him. So he said, all right, we'll have a war. And he took his army and he went to fight the king of Kanchi. ก็เลยทำให้กษัตริย์ปุรุโชตัมเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกันดูหมิ่นราชวงศ์ก็เลยจะทำสงครามกันของกษัตริย์ที่ปุรีกับกษัตริย์ของคันชี And the king of Puri was so angry that he rushed off. He left Puri and he didn't go to see Lord Jagannath before he went. He just went straight to Kanchi to fight with the king of Kanchi. แล้วด้วยความเร่งรีบเนี่ยปรากฏว่ากษัตริย์ปุรุโชตัมเนี่ยก็รีบออกสงครามโดยที่ไม่ได้แวะเข้าไปหาพระองค์เจ้าจักรนาถก่อนแต่ว่าไปเลยบุกไปทำสงครามกับกษัตริย์คันชี So then the king got defeated and the king of Puri got defeated and he came back to Jagannath Puri and he went to see Lord Jagannath and he said, what happened? We got defeated. And Lord Jagannath said, yeah, because you didn't come to offer obeisances to me. You didn't come to offer to get blessings from me. So how could you ever be successful? แล้วเสร็จทีนี้หลังจากกษัตริย์ที่ปุรีเนี่ยเขาพ่ายแพ้เขาก็กลับมาแล้วก็เข้าเฝ้าพระองค์เจ้าจักรนาถแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับพระผู้เป็นเจ้าทำไมพวกเราถึงพ่ายแพ้เสด็จพระองค์เจ้าจักรนาถก็จะตอบว่าก็ใช่สิก่อนที่เธอจะออกสงครามเนี่ยเธอไม่ได้เข้ามาหาฉันก่อนเลยแล้วเธอจะประสบความสำเร็จในการทำสงครามได้อย่างไร So Lord Jagannath told the king of Puri, he said, you should go again. He said, this time I will come with you and Balaram will also come and we will both fight for you. และเสด็จนี้พระองค์เจ้าจักรนาถก็จะบอกว่าข้าคิดว่าเจ้าเนี่ยควรที่จะไปอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนี้เนี่ยข้ากับบาลารามจะติดตามมาด้วยแล้วพวกเราจะช่วยในการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเราจะต่อสู้เพื่อเธอ So the king of Puri, he had to get a new army. He got a new army together and then they got together and they were going to Kanchi. And he wanted to be sure. He went to see Lord Jagannath and
bless. He said, "You will come. You will really come and fight with us." And Lord Jagannath said, "Yes, I'm coming." And Balaram's also coming. We'll both come. แล้วเสร็จทีนี้ก็กษัตริย์ก็ถามก็กษัตริย์ก็รวบรวมกองทัพทหารมาแล้วก็บอกว่าแล้วก็ถามว่า โอ้พระองค์เจ้าจักรพรรดิท่านจะมาด้วยเหรอครับเสร็จนี้จักรพรรดิก็บอกมาสิเดี๋ยวข้ากับบารามจะมาด้วย2 คนเลยไม่ต้องห่วง So the king was going with his army, and he was still thinking, "Is Jagannath really coming?" So when they got to one place, they asked the man on the way. They said, "Did you see anybody else go here?" And they said, "Yeah, I just saw two people. One was very black, and the other was very white. And they were riding on good horses. They were going very fast. They said they're going to fight the king of Kanchi." แล้วพอเสร็จทีนี้กษัตริย์ท่านนี้ก็ถามว่าเธอแล้วเธอก็ถามว่าเธอเห็นใครผ่านมาทางนี้ไหมเธอท่านก็บอกว่าอ๋อเห็นสิเนี่ยมีคนขี่ราชรถ2 คนนะคนหนึ่งตัวขาวคนหนึ่งตัวดำเนี่ยแล้วก็บุกไปอยู่บอกว่าเขาเนี่ยจะไปต่อสู้กับมาฝั่งกษัตริย์ของคันชี So the king of Puri was very happy to know Jagannath and Balaram were there with him. And they got there and they had a big fight with the king of Kanchi. And this time the king of Puri won. He defeated the king of Kanchi because he had Balaram, he had Jagannath and Balaram both helping, fighting for him. แล้วตอนนี้เนี่ยกษัตริย์ของปุรีเนี่ยก็มีความมั่นใจแล้วว่าพระองค์เจ้าจักรพรรดิกับบารามเนี่ยมาจริงๆก็เลยมีความมั่นใจในการต่อสู้ในครั้งนี้แล้วก็ต่อสู้กับมาฝั่งของกษัตริย์คันชีเนี่ยด้วยความมั่นใจ And so when he defeated the king of Kanchi, this time he took the king's daughter who was supposed to marry him. He took her as a prisoner. และหลังจากที่ชนะสงครามในครั้งนี้เนี่ยก็ลักพาตัวลูกสาวไม่ใช่ลักพาตัวก็เอาลูกสาวของกษัตริย์คันชีเนี่ยมาซึ่งความจริงนางจะต้องแต่งงานกับกษัตริย์ของปุรีเนี่ยแต่ครั้งนี้เนี่ยนำมาเป็นเหมือนกับคนแพ้แล้วเขาก็จะคนแพ้แล้วเขาก็จะเอามาได้ So she was a young princess, the daughter of the king of Kanchi. And the king of Puri took her there to Puri, and he took her there to Puri. Then he gave her to some of the people in Puri. He said, "Get this girl married to somebody who's a sweeper." แล้วก็เอาเจ้าหญิงมาพอเจ้าหญิงมาเนี่ยก็แล้วก็ให้เจ้าหญิงคนนี้เนี่ยแต่งงานกับคนที่เป็นคนกวาดถนน So it happened after some time they had Rathi Yatra again. Every year they have Rathi Yatra. So when Rathi Yatra came, the king again, every year he will sweep for Lord Jagannath. แล้วก็ราชยาตรานะคะก็ในทุกปีเนี่ยคือกษัตริย์ของปุรีเนี่ยจะมากวาดถนนให้พระองค์เจ้าจักรพรรดิ So when they were sweeping for Lord Jagannath, that time they came with the princess. And they brought the princess and they gave her to the king and said, "You're the right sweeper to marry this girl." พอมีปีหนึ่งเนี่ยที่กษัตริย์ของปุรีเนี่ยกำลังกวาดพื้นอยู่ก็จะมีคนมาส่งเจ้าหญิงให้แล้วก็บอกว่าคนนี้แหละเจ้าท่านนั่นแหละเป็นคนกวาดถนนที่ควรแต่งงานกับเจ้าหญิงคนนี้ก็เลยจะยกให้ So in this way the girl got married to the king of Puri. และในลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้เจ้าหญิงเนี่ยได้เข้าพิธีแต่งงานกับกษัตริย์ของปุรี Okay, we'll go ahead. Next slide. Okay, Rath Yatra. You can see the 3 chariots, one for Jagannath, one for Baladev, one for Subhadra. เราเห็นรูปจักรนาได้นะคะก็คือเป็นราชรถ3 คันนะคะคันหนึ่งเนี่ยเป็นของจักรนาถคันหนึ่งเป็นของบัลลเดฟและคันหนึ่งเป็นของสุภัตรา So they make a new chariot every year. แล้วทุกปีเนี่ยจะมีการสร้างราชรถอันใหม่ขึ้น
And these chariots, they don't use any nails to build the chariot. และความพิเศษของการสร้างราชรถนี้คือเขาไม่ใช้ตะปู And there are no brakes on the chariot. แล้วก็ไม่มีบันได They just pull it. They just pull the ropes. ใช้แค่เชือกอย่างเดียวนะคะในการมัดไม่มีลวดหรืออะไร And the festival is going on every year. Even though the pandemic is there, nobody can go, but still they do the Rath Yatra festival. แล้วการแห่ราชรถก็มีขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะคะเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันถึงแม้ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนะคะเขาก็ยังทำอยู่ So this Rath Yatra festival is actually performed in the mood of bringing Lord Jagannath. Lord Jagannath is Lord Krishna, and we're taking him home. His home is Vrindavan. อารมณ์ของการแห่ราชรถก็คือการที่เอากฤษณานะคะกลับวรินดาวันนั่นเองบ้านของกฤษณาก็คืออยู่วรินดาวันก็คือพากฤษณากลับวรินดาวัน So they pull the chariot down the road for 2 kilometers, and there's a temple there. Then they take the deity off the chariot and put the deity in the temple. แล้วก็จะมีการแห่นะราชรถเป็นเวลาประมาณ2 กิโลนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถึงวัดแล้วก็จะเอาพระปฏิมาลงที่วัด And Jagannath will stay there for 7 days, and after 7 days, then he'll come back. แล้วก็จะอยู่พระองค์เจ้าจักรนาถจะอยู่ที่วัดนั้นประมาณ7 วันและหลังจากนั้นก็จะกลับมา So they have 2 Rath Yatras. One Rath Yatra is to go there, and another Rath Yatra to come back. อาจารย์จะมีราชยาตรา2 ครั้งนะครั้งแรกก็คือการที่ท่านจะเดินทางไปที่วัดนั้นและครั้งที่2ก็คือการเดินทางกลับจากวัดนะ Okay, go ahead. Oh, okay. Any questions? นี่ก็จบคำบรรยายเพียงแค่นี้นะคะใครมีคำถามอะไรยกมือถามได้ Okay, good much. I can't see anyone. Maybe can I? Oh, there's a question. Really? ใคร who is Gita. อ๋อกีตาร์โอเคค่ะ น้องกีตาร์คะเชิญเลยค่ะ อ๋อ I need to ask โอเคค่ะ Hare Krishna, Dandavat Pranam Guru Maharaj. Please accept my humble obeisance. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna ค่ะพี่อาจารย์คือคำถามของหนูนะคะก็คือบทที่18สโลกที่23ถึง25นะคะที่อธิบายว่ากรมะมี3ระดับก็คือกรมะของความดีตัณหาอวิชชาอยากให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะคะพอดีตอนนั้นฟังไม่ทันนะคะก็เลยอยากให้มหาราชอธิบายอีกรอบหนึ่งอะค่ะ Okay. Good much. Her question is regarding the karma in the mode of goodness, ignorance, and passion and ignorance. Mhm. Could you explain more about this? Karma. Yes. Well, karma means the work. Mm. So the work can be in the modes of goodness. Everything is in the modes of nature. So the work we do can be also, it can be in goodness, it can be in passion, it can be in ignorance. เพราะฉะนั้นในทุกอย่างเนี่ยมันจะล้วนแล้วมันก็อยู่ภายใต้3ระดับด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็คาร์มาหรือว่าการกระทำเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้3ระดับเช่นเดียวกัน Just like somebody may work, but they may work in a bar or they may work in a nightclub. So that kind of work, that is the mode of ignorance. แล้ว
เหมือนกันกับการกระทำเนี่ยเวลาบุคคลเนี่ยทำการกระทำทำงานที่บาร์เนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเป็นระดับการทำงานในระดับอวิชชา Yeah, you have to consider the nature of the work. It's not just, yes, people may say, oh, I'm working, I have a job, but you have to consider what is the nature of that work. บางคนอาจจะบอกว่าฉันมีงานฉันทำงานอยู่แต่ว่าเราจะต้องมาดูว่างานประเภทไหน So it should be regulated also. When we work, some people are very unregulated. One day they work very hard, and next day they don't want to work at all. One day they're very enthusiastic, the next day they're not enthusiastic, they're complaining. So they're very unregulated. That's not good. When to work in the mode of goodness means you're very steady. You'll do it every day, and people can depend on you. แล้วการทำในระดับความดีเนี่ยคือการทำงานที่มีความสม่ำเสมออย่างเช่นไม่ใช่ว่าวันแรกเนี่ยโหทำงานดีมากขยันหมั่นเพียรแต่พอวันที่2กับวันที่3เนี่ยคือไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากไปทำงานด้วยอะไรอันนี้คือการไม่มีความสม่ำเสมอซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการทำงานในระดับความดี And the work in the mode of goodness, you can't be attached to the results. You just do the work. It's your duty. You just do it. You can't worry about the results. แล้วก็เราก็เป็นการทำงานโดยที่ไม่หวังผลของการกระทำหรือการทำงานนั้น And work in the mode of passion, you make a great effort, you try very, very hard. และการทำงานในระดับตัณหาเนี่ยคือการทำงานที่มีความพยายามมาก And you want to show yourself that I'm a good worker, I work harder than everybody else. แล้วก็อยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าข้าเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเก่งกว่าทุกคน I'm a good student, I get better marks in the exams, I'm the best student. We want to show everyone how good I am. แล้วก็บอกว่าจะทำงานให้จะเนี่ยเพื่อที่จะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าข้าเนี่ยเก่งกว่าแล้วก็ดีกว่า And the work in the mode of ignorance, like I said, you don't fall. It's very irreligious, very impious work. Working in a nightclub or in a bar or in a meat restaurant, it's all sinful. แล้วก็การทำงานในระดับอวิชชาเนี่ยก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ก็คือการทำงานแบบว่าการทำงานกลางคืนการทำงานในที่ทำผิดศีลอย่างเช่นที่ร้านเหล้าร้านบาร์อะไรอย่างเงี้ยขายเนื้อสัตว์ And you don't worry about it. You don't care about killing all the animals, all the things you do, cutting up everything, all the meat and fish and everything. You don't worry about it. You just do it, and that's all the mode of ignorance. แล้วก็คุณก็ไม่มีความเขาก็ไม่มีความคิดเลยว่าฉันจะต้องทำกิจกรรมที่เป็นบาปขนาดไหนในการฆ่าสัตว์หรืออะไรอย่างนี้เขาจะไม่คิดอะไรตรงนั้นเขาแค่คิดว่าเขาจะได้อะไรจากงานนั้นแค่นั้นแล้วเขาก็จะทำ So you have to work. We have to work, but we should try to work in the mode of goodness. เราก็ต้องทำงานแต่เราจะต้องทำงานในระดับความดี Is it clearer, Gita? โอเคไหมคะน้องกีตาร์ This is described in Bhagavad Gita, chapter 18, text number 23, 24, and 25. อันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในสโลกในบทที่18นะคะสโลกที่20 21 22Isat-san, 23 24 25 sorry
Okay, is there any other question? yes กุรุมาราช from คงสวัสดิ์ position เลยค่ะ Om Sawat, yes. ฮาริกิสนากุรุมหาราชครับผมมีคำถามครับที่อาจารย์ครับคือ ค่ะ พูดดังๆหน่อยได้ไหมคะ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ ครับคืออยากจะสอบถามครูรูมหาราชนะครับว่าวิวาหะยะกะยะเนี่ยในบทที่18 ฉลกที่ 5เนี่ยที่เขาจะมีการพูดถึงพิธีการแต่งงานนะครับ อยากจะทราบว่าจุดประสงค์ของการทำพิธีนี้เนี่ยเขาสงวนหรือว่าจำกัดเฉพาะแค่คนที่เป็นสัญญาสีเท่านั้นครับหรือว่าคนที่สละทางโลกไปแล้วครับ ทำอะไรนะคะ ตอนแรกบอกว่าอะไรนะคะ วิทยาศาสตร์หรืออะไรนะคะ ตอนแรก วิวาหะยะกะยะครับ วิวาหะยักยะเหรอคะ Vivaha Yagya, yeah. Wedding, marriage. อ๋อ โอเคอันนี้คือให้ทำอะไรนะคะ ให้ใครทำใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวให้กุรุมาอธิบายเกี่ยวกับ คือตัววิวาหะยะกะยะเนี่ยในบทที่18 ฉลกที่ 5เนี่ยคือผมอยากจะทราบว่าคนที่จะเข้าหรือสาวกที่จะเข้าในพิธีการเนี่ยเขาจำกัดเฉพาะแค่สัญญาสีหรือเปล่าหรือเฉพาะคนที่แบบว่าตัดทางโลกไปแล้วครับ อ๋อ โอเคค่ะ ได้ so in the slogan number 5 Guru Maharaj, there is some explanation about Vivayagya. Vivaha Yagya. Yeah, he is asking that is that only for is that for sannyasi also or how is it? Is that for sannyasi? The Vivaha Yagya is a marriage ceremony. So Prabhupada is saying that usually sannyasis will not do the marriage ceremony. It's not really the job of a sannyasi to perform a marriage ceremony. But just like when Prabhupada went to America, there was nobody else to do it. So Prabhupada did it. โอเค อันนี้เนี่ยมันเป็นยักยาที่สัญญาสีเนี่ยจะกระทำให้นะคะ แต่ว่าผู้ที่เข้าพิธีเนี่ยมันเป็นพิธีแต่งงาน ก็คือมันจะต้องเป็นชายหนุ่มกับหญิงสาวเข้า แต่ว่าคนที่ทำให้เนี่ยความจริงเนี่ยสัญญาสีเนี่ยไม่ควรทำยักยาประเภทนี้ให้ แต่เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยตอนศิลปวัตรไปเผยแพร่ใหม่ๆเนี่ยตอนที่นั่นเนี่ยมันไม่มีพราหมณ์หรือว่าผู้ที่รู้เกี่ยวกับพิธีบทมนต์นี้ก็เลยทำให้พระพันเนี่ยทรงลงมือทำให้นะคะให้สาวกแบบแต่งงาน Yes. In order to help young people, because young people need to get married. So if they don't get married, then they start to do illicit sex and they start to, break the principle. So it's better they get married. So Prabhupada would do the marriage to get them married, because there was nobody else to do the marriage. Now he shouldn't really do that because he's a sannyasi, but there was nobody else to do it. So to help them advance, Prabhupada would do it. And then afterwards, when somebody else is ready and trained to do it, then they do it. And Prabhupada didn't do it. ก็คือในสมัยนั้นเนี่ยการแต่งงานเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการแต่งงานผู้คนก็จะเริ่มมีการแบบว่าทำผิดศีลธรรมได้ก็เลยเราก็ส่งเสริมการแต่งงานแบบว่าถูกต้องทำตามหลักธรรมะศิลปภาเนี่ยก็เลยจะช่วยนะคะให้มีการให้ทำยักยาประเภทนั้นขึ้นจนสาวกได้แต่งงานกันอะไรอย่างนี้และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสอนนะคะให้มีบุคคลที่รู้ในการทำพิธีนี้หลังจากนั้นพระวันก็หยุดนะคะแล้วก็ให้สาวกที่รู้เนี่ยก็ทำต่อไป Is that all right, Komsavam? พอเข้าใจไหมคะ
อืม No reply. เข้าใจพอเข้าใจไหมคะเอาเงียบไปแล้วโอเค ครับผมเข้าใจชัดเจนครับ แล้วก็ เข้าใจนะคะโอเค อีกคำถามหนึ่งครับก็คือว่าการบรรลุโมฆะสะของการเป็นสัญญาสีเนี่ย ต้องมีการสละหรือมีการละอะไรบ้างครับ อืมการบรรลุอะไรนะคะ บรรลุ อย่างการเป็นสัญญาสีอะไรเงี้ยครับ ต้องมีการอะไรบ้าง ถ้าเป็นในคำสอนของฮินดูเนี่ยเขาจะมีพูดถึงการบรรลุโมฆะสะอย่างเงี้ยฮะคือสัญญาสีเนี่ยเขาจะบรรลุโมฆะสะได้อย่างไรครับผม โมฆะสะคืออะไรไม่รู้อะโมกชาโอเคค่ะOkay, Guru Maharaj, his question is to be in the sannyasi level, what he have to be at, like in the Hinduism they say that sannyasi have to reach the level of moksha or something like that. So Yes. Well, first of all, you have to be a Brahmin in order to become a sannyasi. You have to be a Brahmin. You have to strictly follow 4 principles. ก็คือในการเป็นสัญญาสีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะต้องเป็นบราหมณ์ก่อนนะคะไม่ต้องรักษาศีล4 ข้ออย่างดี And you have to be chanting at least 16 rounds. จะต้องสวดอย่างน้อย16 รอบ Generally, the sannyasi should be the best of the brahmanas. There'll be many brahmanas, so the best of the brahmanas, they can become sannyasis. ก็คือให้เป็นบราหมณะกันค่ะแล้วก็บราหมณะที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือสัญญาสี But they must be without attachment. They cannot keep a wife. If they have a wife and children, they have to first of all take care of their family before they can become a sannyasi. แล้วก็จะไม่สามารถที่จะมีลูกหรือว่ามีภรรยาได้ ในก่อนที่เขาจะมาเป็นสัญญาสีเนี่ยเขาจะต้องเคลียร์ภาระตรงนั้นให้เสร็จก่อน You have to, because sannyasi has to give up the connection, the material connections, like wife and children. He has to leave that behind. ในระดับสัญญาสีเนี่ยคือจะต้องเลิกเหมือนกับจบหน้าที่ทางวัตถุก่อนก็คือทั้งกับภรรยาและกับลูกๆอะไรเขาต้องจบหน้าที่ความรับผิดชอบตรงนั้น And the sannyasi should not be afraid to be alone. และสัญญาสีเนี่ยจะไม่มีความกลัวในการอยู่คนเดียว He can go anywhere alone just to preach Krishna consciousness. แล้วเขาเนี่ยจะสามารถไปได้ทุกที่เพื่อการเผยแพร่กฤษณจิตสำนึก Just like Prabhupada went to America alone. เหมือนกับศิลปะพานที่พระองค์ทรงเดินทางไปประเทศอเมริกาคนเดียว No money, didn't have any money, didn't know anybody, went to America. ไม่มีเงินด้วยไม่รู้จักคนด้วยแต่ท่านก็เดินทางไปอเมริกา So that's sannyas. You go and you depend on Krishna. Depend on Krishna to provide for you, to maintain you, to protect you. อันนั้นเนี่ยคือระดับสัญญาที่เพราะว่าเราเนี่ยขึ้นอยู่กับกฤษณา Do you want to become a sannyasi? อยากเป็นไหมคะอยากเป็นสัญญาสีไหมคะ อยากครับผม Yes กุมา Oh, really? Oh, very good. ดีมากเลยค่ะ You're a bit young still. You have to be older. It's not for young men so much. ก็คือต้องโตกว่านี้ต้องแก่กว่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าสัญญาสีเนี่ยไม่ใช่สำหรับคนอายุน้อย In ISKCON, in our society, you have to be at least 40 years old before you can think about sannyas.
ในอิสกอนเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องอายุ40 ปีก่อนแล้วคุณจะสามารถคิดเกี่ยวกับสัญญาได้ Because young men, young men, when you're young, you think about, but then your mind may change when you grow. When you get a bit older, your mind may change. Now you say you want to be sannyasi, but after 10 years, you may say, no, I want to get married. เพราะว่าเนี่ยถ้าคนอายุยังน้อยอยู่เนี่ยความคิดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้ ตอนนี้เราจะบอกเราอยากเป็นสัญญาสีแต่หลังจากนี้10 ปีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าไม่อยากเป็นแล้ว Because sannyasi is not like a Buddhist monk. You can be a Buddhist monk and then you can stop being a Buddhist monk. But once you become a sannyasi, you cannot give up being a sannyasi. You have to stay a sannyasi. เพราะว่าการรับสัญญาเนี่ยต่างกับการบวชเป็นพระนะคะเพราะการบวชเป็นพระเนี่ยสามารถสึกได้ของประเทศไทยของศาสนาพุทธใช่ไหมคะเป็นพระแล้วก็สึกได้แต่ว่าการเป็นสัญญาสีเนี่ยคือสึกไม่ได้จะต้องเป็นสัญญาสีไปตลอดชีวิต Once you give up, because sannyas means to give up the material world. So once you give up the material world, you cannot come back again into the material world. สัญญาเนี่ยหมายถึงการยกเลิกโลกวัตถุการยกเลิกทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับโลกวัตถุนี้ไปเพราะฉะนั้นเมื่อเรายกเลิกกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับโลกวัตถุนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับมาในโลกวัตถุนี้ได้อีกจะเข้าออกไม่ได้ You understand? Gong Sawan? พอเข้าใจไหมคะ I understand Guru Maharaj. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. So you think carefully. Are you sure you want to be sannyasi? ต้องคิดดีๆนะคะมั่นใจไหมคะว่าอยากเป็นสัญญาสี ครับผมมั่นใจครับ100% นะครับ ครับผมแต่ต้องหาความรู้เพิ่มครับแล้วก็คุยกับสาวกเยอะๆครับ แล้วก็เข้าหาพระอาจารย์ทิพย์ครับ He is 100% sure, Guru Maharaj, he said. But he need to practice more, he need to get more knowledge about it and associate more with devotee. You have to get more knowledge. That's right. Okay. ต้องหาความรู้เพิ่มเติมดีมากเลยค่ะ Okay, very nice. Okay. Okay. Do we have any other questions? Yes, we got 2 more, Guru Maharaj. Oh, ใช่ good. พี่ชายมาจิเชิญเลยค่ะ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์หมายถึงการงานในบทที่18เนี่ยค่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าการงานเหมือนกับ devotional service หรือว่าการงานในโลกถูกแต่หมายถึงการกระทำทั้งหมดด้วยที่เกิดขึ้นในชีวิตเราใช่ไหมคะเข้าใจคำถามพี่ไหมมันเหมือน activity ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเราใช่ไหมอาจารย์เข้าใจพี่ไหมในสโลกไหนนะคะสโลกไหนไหมที่พูดถึงการกระทำใช่คือเหมือนว่าบทที่18เราจะพูดถึงการงานที่เกิดขึ้นใช่ไหมมันก็จะมีงานใน devotional service กับงานใน material ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพี่จะถามกุรุมหาราชว่าคือทั้งหมดที่แบบเหมือนกับว่าเราเกิดอารมณ์หรือเกิดการกระทำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันถ้ามันนอกเหนือจากงานทั้งสองด้านแบบเนี้ยมันเกี่ยวกับการกระทำอย่างเช่นเราพูดคุยกับคนอื่นแล้วเกิดผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือมันเป็นการกระทำในชีวิตที่ไม่ได้หมายถึงการงานอย่างเดียวอาจารย์เข้าใจพี่ไหมโอเคให้กุรุมหาราชอธิบายให้หน่อยจ้ะขอบคุณค่ะมันคือsorry มันคือ action โอเคค่ะGuru Maharaj, her question is when you explain about the activities or the action, if is that mean about the material action or spiritual action?
and also sometimes it might be the middle action, like when we talk to someone or the conversation with some people like that. That also we call it action. Yes. Yes. Material actions. material action โอเคการพูดคุยอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือเป็นกิจกรรมทางวัตถุถ้าพูดเรื่องวัตถุ Spiritual actions mean without any karma. การกระทำแบบทิพย์เนี่ยจะเป็นการกระทำที่ไม่มี karma หรือไม่มีกรรม So spiritual actions are fully dedicated to Krishna for the service of Krishna. แล้วก็การกระทำทิพย์เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อคริชนาเต็ม But we're not talking about spiritual activities here. This is about material activities. แต่ตรงนี้ที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมทางวัตถุมากกว่าไม่ได้พูดถึงกิจกรรมที่เป็นทิพย์การงานที่พูดถึง So the main factor is the super soul. แต่ว่าจากผู้กระทำงานนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือองค์อภิวิญญา Spiritual activities depend on Guru and Krishna. กิจกรรมทิพย์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพระอาจารย์แล้วก็กฤษณา But material activities depend on our senses, our endeavor. แต่ว่ากิจกรรมที่เป็นวัตถุเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสของเราความพยายามของเรา The super soul, these things. แล้วก็องค์อภิวิญญาณ So you want to do spiritual activities. It means you have to rise above the modes of nature. We have to be free of the modes of nature. ถ้าอยากจะทำกิจกรรมทิพย์เนี่ยจะต้องอยู่เหนือ3ระดับธรรมชาติวัตถุ So it's difficult to come to that level. ก็จะเป็นการยากนิดนึงในการมาถึงระดับนั้น Hare Krishna อาจารย์ค่ะมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าที่ครูมหาราชอธิบายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ material activity ถูกไหมแสดงว่าทุกอย่างในสถานการณ์ในชีวิตเราเนี่ยมันก็หมายถึงรวมถึงบทที่18นี้ถูกไหมฝากทำครูมหาราชให้อธิบายให้หน่อยค่ะหมายถึงอะไรนะคะทุกกิจกรรมสถานการณ์ใช่มันหมายถึงกิจกรรมคือทุกสถานการณ์อย่างเช่นวันนี้พี่ออกไปเจอใครแล้วมันเกิดผลขึ้นมาในการกระทำนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมให้ครูมหาราชอธิบายย่อยอธิบายลึกหน่อยขอบคุณค่ะso she said that so in every action of everyday life is described is as you describe in this chapter, right, Maharaj? No? Even every action, as I described in this, is described in this chapter. Every action. Every action. Yeah, of the material world, of the conditioned souls. It's like that. Five factors affect every action. ก็ห้าสิ่งประกอบทั้ง5อย่างเนี่ยค่ะมันเป็นตัวที่ส่งผลให้กับทุกกิจกรรมที่เป็นไปอยู่ในสถานะในโลกวัตถุนี้กับทุกคน So in the 5th chapter of Bhagavad Gita,
Lord Krishna also discusses who is the doer of activities. ในประมาณบทที่5เนี่ยกฤษณะก็ทรงอธิบายว่าใครเป็นผู้กระทำกิจกรรม Because sometimes we know we say Krishna is the supreme controller. He's doing everything. เพราะเราบอกว่ากฤษณะเนี่ยเป็นผู้ควบคุมสูงสุดและพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง But in the 5th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says, I am not responsible for people's pious or sinful activities. และในบทที่5เนี่ยกฤษณะก็ทรงกล่าวเช่นเดียวกันว่าข้าเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบในกิจกรรมที่เป็นบุญหรือว่าเป็นบาปที่มนุษย์ได้กระทำ So sometimes we think the material nature does everything. Material nature. Because in Bhagavad Gita, Krishna says, the foolish think themselves to be the doer of activities which are done by the modes of nature. ในพระวกิตาเนี่ยกฤษณะก็ทรงบอกว่าบุคคลผู้โง่เขลาเนี่ยคิดว่าตนเองเป็นผู้กระทำโดยความจริงแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกกระทำโดยธรรมชาติวัตถุ But the modes of nature don't just act on their own independently. They act according to our desires. แต่ว่าสามระดับแห่งธรรมชาติวัตถุเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานโดยอิสระคือเขาก็จะทำงานภายใต้ความต้องการของเรา Actually, they act according to Krishna's desire. And Krishna knows what is our desire. Krishna understands our heart. And he tells the material nature how to act. แต่ว่าความจริงเนี่ยมันก็คือธรรมชาติวัตถุเนี่ยก็ทำงานภายใต้ความคำสั่งของกฤษณะนั่นเองและกฤษณะก็จะทรงสั่งเขาตามความต้องการของเรานั่นเอง But of course, in everything, sometimes we will try harder, sometimes we don't try very hard. แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็จะพยายามมากบางครั้งเราก็จะพยายามไม่มาก Sometimes, our senses, our body, we're just not really qualified to do something. We're trying to do something, but we just don't have the ability to do it. แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราแบบว่าไม่มีความสามารถในการกระทำถึงแม้ว่าเราอยากจะกระทำบางสิ่งบางอย่างมากแต่ว่าร่างกายเรามันไม่ให้ความสะดวกสบายในการกระทำสิ่งเหล่านั้นอะไร We all have our limitations. Sometimes some things we can do, some things we cannot do. เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีลิมิตของตัวเองว่าบางสิ่งเนี่ยเราทำได้บางสิ่งเราทำไม่ได้ Some people, they just cannot learn to use the computer. It's just too much. They cannot figure out how to use it. เหมือนกับบางคนในการฝึกใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันแบบซับซ้อนยากมากเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเรียนรู้ไม่ได้ Some people are afraid of the mobile phone. They don't want to use a mobile phone. บางคนเนี่ยก็จะกลัวโทรศัพท์มือถือแบบไม่อยากจะใช้ So everybody has their limitations. They have some things we can do, some things we cannot do. แล้วมันก็จะมีลิมิตของตัวเองบางคนก็อยากจะทำอะไรบางคนไม่อยากทำ And then there's the super soul, Krishna in the heart. Krishna also decides, should he do this or should he not do it? แล้วมันก็มีองค์อภิวิญญาณในใจว่าควรทำสิ่งนี้ไหมหรือไม่ควรทำสิ่ง So the super soul is directing everything. แล้วองค์อภิวิญญาณเนี่ยแนะนำ But super soul knows our qualification. He knows what's good for us. He knows what's not good for us. แต่องค์อภิวิญญาณเนี่ยทรงรู้คุณสมบัติของเราแล้วก็รู้ว่าอะไรเนี่ยดีกับเราและอะไรไม่ดีกับเรา Of course, sometimes he will tell us this is not good, but we want to do it so much, we don't listen to the super soul. ก็คือบางครั้งเนี่ยท่านก็จะบอกว่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นมากจนเราเนี่ยไม่ได้ฟังอภิวิญญาณ That's when we get in trouble. และครั้งนั้นแหละที่จะทำให้เราเนี่ยต้องลำบาก Okay, Shaya, understand? Yes, Guru Maharaj. Thank you for your explain. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay.
Madhavi Pavani Mandi. Madhavi Pavani has a question. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please Hare- accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna ค่ะอาจารย์คือคำถามมันอาจจะไม่ได้ตรงกับในบทที่8นะคะพอดีว่ามิเชลจะถามเกี่ยวกับบทที่2นะคะ ค่ะ พอดีว่ามิเชลอ่านแล้วมิเชลสงสัยในคำอธิบายของพระบุพานะคะบทที่2สโลก42ถึง43อะค่ะมันจะมีที่พูดถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา4 เดือนในจตุรมัสยะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะดื่มเครื่องดื่มโสมรสะเพื่อเป็นอมตะแล้วก็มีความสุขตลอดกาลนะคะซึ่งเครื่องดื่มเนี้ยมิเชลเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่อยู่บนสวรรค์แล้วถ้าเกิดว่าเราดื่มเนี่ยเราก็จะเป็นอมตะและมีความสุขตลอดกาลที่นั่นเหรอคะแล้วถ้าแบบเนี้ยมันทุกครั้งที่มิเชลฟังอย่างการที่แบบเราขึ้นไปบนสวรรค์พอบุญหมดแล้วเราก็ตกลงมาที่โลกวัตถุเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปดื่มโสมรสะที่นั่นเราก็ต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดกาลใช่ไหมคะหรือยังไง โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ Her question is regarding the Bhagavad Gita chapter 2. She read recently and and in Srila Prabhupada purport he explained that if one perform good austerity during these 4 months of Chaturmas, he will get to drink the nectar of Somras and he will reside there forever, something like that. So in this case, how can we understand that? Normally she said that we heard that some people go to heavenly planets until their punya karma is finished and then they have to come back to the material world again. But here explain that they would drink the somras and stay there. So how is it? Well, the heavenly planets are not eternal. So you go there, you stay there for something, you cannot stay there forever because the heavenly planets also, they get destroyed in course of time. เพราะว่าโลกสวรรค์เองเนี่ยมันไม่ได้เป็นโลกที่ถาวรเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครสามารถอยู่ที่นั่นได้ถาวร It's in heavenly planets are in the material world still. So they're created and they stay for some time, but then they're destroyed. So when there's an annihilation, then the people who went there, they have to also, they can either go up to higher planets or maybe they have to decide where they're going to go. What is their qualification? If they're very pure, then maybe they can go out they can go with Lord Brahma. When Lord Brahma leaves at the end of Lord Brahma's life, then Lord Brahma will go back to Godhead. If he goes back to Godhead, they could go with him. But they may not. They may have to come back. They may have to enter in the body of Mahavishnu. So most of the living entities, when there's destruction, they enter the body of Mahavishnu and then they take birth again in the next, when a new Brahma comes. Or sometime at the end of the day of Brahma, there's an annihilation. At the end of the life of Brahma, there's a total annihilation. แล้วก็เวลาที่โลกวัตถุนี้มันโดนทำลายนะคะก็ทุกอย่างเลยทั้งโลกสวรรค์อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเกิดการทำลายล้างทั้งหมดและครั้งการทำลายล้างทุกอย่างครั้งยิ่งใหญ่ก็คือตอนที่พระพรหมเนี่ยอายุครบ100 ปีใช่ไหมถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยพระพรหมโอเคพระพรหมในโลกเรากลับไปที่โลกทิพย์อะไรเงี้ยแล้วถ้าบุคคลที่นั่นก็ทำตัวเป็นสาวกอะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะได้ติดตามกับพระพรหมไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาเกิดในโลกวัตถุนี้อีกแต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกลับไปเขาก็จะไปอยู่กลืนเข้าไปในร่างของพระมหาวิษณุเหมือนเดิมนะคะไปหลับอยู่ที่นั่นก่อนแล้วก็รอปรากฏการณ์พอมีปรากฏการณ์จักรวาลสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยดวงวิญญาณเหล่านี้ก็จะมาโลกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
You understand, Madhavi Pavani? ประมาณนี้ค่ะมาดาวิปามีเข้าใจนะคะ ค่ะเข้าใจค่ะ แต่พอดีว่ามิเชลแค่งงๆที่ว่าแบบมันทำให้เป็นอมตะแล้วก็มีความสุขตลอดกาลตรงเนี้ยค่ะ ที่ทำให้งง เพราะว่า อืม มันเหมือนจะอธิบายถึงว่าเหมือนแบบโลกสวรรค์มันสามารถทำให้เราเป็นอมตะ แล้วก็มีความสุขตลอดกาลได้จากโสมนัสสะอันเนี้ยค่ะ อืมโอเคค่ะโอเค She understands, okay? yes yes now she understand So that's it. No more questions? yes Okay, so we'll be back on Tuesday night yes for the final chapter, final session in this Bhagavad Gita. And then on Wednesday, we'll be doing Krishna book. โอเคโอเคนะคะเราก็จบบรรยายเพียงแค่นี้ในภาคแรกนะคะของบทที่18แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งวันอังคารที่7นะคะเป็นส่วนสุดท้ายของบทที่18แล้วก็วันพุธเนี่ยเราก็จะเริ่มกลับมาสู่ Krishna book ของเราเหมือนเดิมนะคะหนังสือพระกิษณะ Okay, Srila Prabhupada ki jai. พระมหาราชกี Or Premanande, Gaur Bhaktivinoda ki jai. Hare Krishna. thank you very much Thank you, Archana, for translation, and thank also Nimai Sachi Sutta, who's doing Nepali. Sumadri Maji and Nimai Sachisuta. His internet goes bad, so that's why Sumadri Maji take over. Oh, okay. Like mine. Okay. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki. Jai. โอเคขอบคุณทุกคนนะคะ thank you everyone Hare Krishna